3-5 มีนาคมนี้ทั่วไทยอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะบางพื้นที่ทะลุ 40 องศาเซลเซียสแล้วนะคะจากนั้น 6-8 มีนาคมต้องระวังพายุฤดูร้อนค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ช่วงวันที่ 3-5 มีนาคมนี้เมฆฝนมีน้อยค่ะอุณหภูมิสูงขึ้นกลางวันอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 35-40 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นออกนอกบ้านต้องพกร่มกันแดดผู้ที่ทำงานกลางแจ้งนานๆต้องระวังอาจมีอาการโรคลมแดดนะคะรวมถึงเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันค่ะก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้างในบางพื้นที่นะคะส่วนมากฝนจะตกประมาณช่วงบ่ายถึงค่ำและจากนั้นค่ะ 6-8 มีนาคมลมเปลี่ยนทิศทางเนื่องจากยังมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมบ้านเราอยู่นะคะทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมเกิดเป็นพายุฤดูร้อนขึ้นได้ค่ะโดยเกิดขึ้นในระยะแรกบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลต้องระวังพายุฤดูร้อนโดยจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกได้นะคะเกษตรกรต้องเฝ้าระวังผลผลิตทางการเกษตรอาจได้รับความเสียหายได้ในระยะนี้พื้นที่เสี่ยงภัยเป็นพิเศษนะคะจะอยู่ทางภาคอีสานและภาคตะวันออกค่ะสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาแล้วให้เราฟังกันได้นะคะและฝากติดตามข่าวสารกับ TNN ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ